สวัสดีครับผมนะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับผมปอนะครับกับช่องไทยรัฐทีวีเรียกได้ว่าต้องหลีกแซงทุกคิวที่เตรียมลงไว้นะครับอัดอันอื่นไว้เยอะเหมือนกันแต่ว่าอันนี้คัมแบ็กไม่ได้คัมแบ็กสิเป็นเพลงที่ปล่อยออกมาพอดีของ2ศิลปินที่ผมชื่นชอบอย่างมากนะครับระหว่างซิโก้แล้วก็พี่เรนั่นเองซึ่งทั้ง2คนนี้นะครับก็ได้เป็นคอมเมนเตอร์ด้วยนะครับกับรายการ Survival ของ Big Hit กับรายการที่ชื่อว่า Island นะครับเขาก็ได้มาฟีเจอริ่งมาทำงานร่วมกันกับเพลงนี้กับเพลงที่ชื่อว่า Summer Hate นะครับบอกเลยว่ารอคอยมากตั้งแต่ทราบข่าวแล้วก็ได้เห็นตัวทีเซอร์ไปแล้วแล้วก็กลิ่นอายเพลงมันมีความแบบสนุกอ่ะผมก็เลยแบบชอบแล้วก็รอจริงๆพอแบบ4โมงปุ๊บก็คือหลีกทุกอย่างนะครับเพื่อพี่เลนแล้วก็ซิโก้เต็มๆเลยนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเพลงนี้ Summer Hateนะครับก็แต่งชุดมาแบบซัมเมอร์แบบนี้นะครับดูว่าซัมเมอร์เฮดเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมหูรู้สึกร้อนเลยอ่ะโอ้มีความแบบว่าเหมือนเป็นแบบที่ขายของเก่าปะเนี่ยต่อขายปุ๊บสุกเลยครับเฮ้ยผมสีซิโก้สวยจังน่าไปถามมานาสินี่เฮ้ยเป็นแตงโมปะเพลงนี้ค่อนข้างเหมาะกับประเทศไทยนะครับอากาศร้อนๆแบบนี้นะย่างของกินยังได้เลยพี่บิเรนทุกอย่างมันดูร้อนได้หมดเลยเนาะเห็นหุ่นพี่เลนไหมเฮ้ยโอ้ท่านพี่เลนดูซอฟต์มากเลยครับแบบซอฟต์เบาแล้วพี่เลนเขาไปฟิตหุ่นเพิ่มด้วยไงแน่นโอ้ซัมเมอร์เรนเฮ้ยมีเป็นหุ่นยนต์ด้วยโอ้นะครับรู้สึกร้อนเลยอยากหาอะไรเย็นๆไปกินบ้างจังเลยต้องมีท่าเต้นดีๆแน่เลยเพลงนี้นะตอนนี้อยากดูร้อนหมดเลยอ่ะเมืองไทยก็ร้อนตอนนี้เฮ้ยผมเราก็ต้องมีมีอะไรให้เต้นละกูอะไรเงี้ยเหรอเฮ้ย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 จบแล้วก็จบไปแล้วนะครับกับเพลง Summer Hate นะครับจากซิโก้แล้วก็พี่เรนบีเรนของเรานั่นเองต้องบอกว่าพี่เรนเนี่ยเขาไปฟิตหุ่นเพิ่มมานะครับช่วงหลังๆนะแล้วหุ่นพี่เรนคือแบบต่อให้อายุเยอะแต่หุ่นพี่เรนก็ยังแบบแน่นเผลอๆนี่แน่นกว่าเดิมอีกนะแบบว่าดูรีนดูแบบดูดีมากนะครับโอ้โหก็เป็นเพลงที่เหมาะกับประเทศไทยในช่วงนี้แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาคือมันร้อนจริงนะครับผมแล้วดูแบบ MV ก็แบบมีแต่ความร้อนที่เกิดขึ้นมากมายไม่รู้ว่าสะท้อนถึงภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็แบบว่ารณรงค์ให้ทุกคนแบบว่าช่วยกันสำหรับสภาวะนี้สภาวะโลกร้อนนะครับก็ช่วยกันลดนวลลดนี่ครับลดต้นทุนลดทุกอย่างลดพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับแต่ที่ดูก็เหมือนจะสะท้อนว่าถ้าเรายังไม่ช่วยกันเนี่ยก็คือน่าจะร้อนแน่ๆเลยนะครับผมเรื่องของเพลงนี้มีกลิ่นอายความแบบว่าฟังเพลินพอเข้ามาสู่ท่อนพี่เรนนี่คือยิ่งฟังแบบเพลินๆเพลินเลยครับ
แล้วก็แบบว่ารู้สึกว่าเต้นตามได้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะมีท่าเต้นที่เป็นไวรัลให้เราได้ไปเต้นใน TikTok กันมากขึ้นนะครับก็ต้องมาดูว่าเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะมีไลฟ์โชว์หรือเปล่านะนะครับผมส่วน2คนนี้ก็สามารถติดตามได้นะครับกับรายการ Iceland นะครับซึ่งทางช่องเราไม่สามารถทำเรียกชั่นได้นะครับเพราะว่าน่าจะติดเรื่องของปัญหาลิขสิทธิ์นะครับผมเพราะลิขสิทธิ์ค่อนข้างแรงอยู่ยังไงก็อย่าลืมไปรับชมกันละกันกับรายการนี้2คนนี้เป็นคอมเมนเตอร์รับรองว่าสนุกแน่นอนนะฮะผมโอเควันนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับรีแอคชั่นกับเพลง Summer Heats นะครับจากซิโก้กับพี่เรนนะครับก็ฝากทุกคนไปปั่นวิวให้พี่ๆด้วยนะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ฝาก #iBotTV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวล่ำลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ